過一絲絲穿透了流龍般的微塵，短短的微塵埋藏多少怨恨。當時走9月份，撕不開命運，不想再受困。一圈圈吹散了昨晚天邊星斗，煙消光了卻模糊多少眼眸。假使無緣，摯愛在最美亦徹夜留守。不得就接着那長行，趟過淚印更不強前行。這次遇見絢麗了凌晨，眼淚笑着流，雨後挽着走。笑的他歡閃着，伴隨着月色倒映光過淚，流動的衣襯黑畫布，毫無痕跡。變做的你可見，學還最有心，吹走漂泊，流浪眼，前途璀璨仍然，同步呼吸才耀眼。我客追趕去，遠高不得，等你最優雅。เสร็จแล้วล่ะ จูลี่มาถ่ายรูปด้วยกันเถอะถ่ายด้วยกล้องอันไหนดีล่ะ เธอคือจูลี่เหรอฉันเป็นแม่ของหวานชิว คุณป้าสวัสดีค่ะ โทษทีนะพอดีเครื่องดื่มฉันหมดช่วยเติมให้หน่อยได้ไหม นี่หนูเติมให้เองค่ะ ขอบใจนะจ๊ะมากับแม่ กินเยอะๆนะ ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้คบกับคนแบบนี้ จะไปสนเธอทำไมฮะ แม่คะ ลูกนี่คุณลูกครับคุณลูกเธอน่ะเหรอที่ว่ายังเรียนไม่จบก็ท้องป่องแถมยังทำลูกหายอีกคนนั้นน่ะเหรอ แม่เบาๆเสียงหน่อยสิเดี๋ยวเขาก็ โถูได้ยินก็ช่างเขาสิ แม่กลับไปกินต่อจะพูดมาก กินจนอ้วนแล้ว ขออีกรูปนะ ดีมากจะเปลี่ยนท่ากันหน่อยสิดีเอาเยี่ยมมากมาอีกรูปนะ เอาท่านี้ เข้าใจไหม เธอเป็นเด็กน่ารักแล้วก็เรียบร้อย ไม่รู้ทำไมเป็นแบบนี้ น่าสงสาร เจอเรื่องแบบนี้ตั้งแต่อายุยังน้อย ต่อไปเธอต้องลำบากแน่เลย อย่าว่าฉันเห็นแก่ตัวเลยนะ ฉันกับพ่อเสี่ยวซือว่าจะส่งเสี่ยวซือไปอเมริกา เราไม่อยากให้ลูกไปสูงสิงกับเธอ นี่อย่ากุ้งแห้ง อาฝูมาแล้วเหรอ ผมไม่ได้มาหาคุณ คนอยู่เยอะแยะอย่าเรียกมั่วซั่วสิ พ่อฉันให้เอานี่มาให้ แล้วก็เค้กนี้ด้วย ถือว่าให้ของขวัญเรียนจบแล้วนะ อย่าได้คิดจะขอเงินพ่ออีกแล้วอ่ะ ทำไมซองมันถึงเปิดอยู่ล่ะ ไม่มีอะไรเลยด้วย นายเอาไปเหรอ แล้วจะทำไม นี่อาฝูมีของกินเยอะแยะเลยตามสบายนะ อุ๊ย ไงนี่ไม่เอาไม่เอา แม่คะ เอาหน้าเขาเป็นพี่ให้เขาไปเถอะใจเย็นลูกเฮ้ยมองหาอะไร ไม่มีของเธอหรอก ไม่มีของนายเหมือนกัน จบมอต้นแล้วก็ขึ้นมอปลายไม่ได้ ขายขี้หน้า เธอมากกว่าละมั้ง เด็กใจแตก เอาเวลาไปสนใจลูกตัวเองเถอะน่า ถ่ายรูป ถ่ายรูปกัน กินมากจ้าแล้ว ถ่ายอีกรูปหนึ่งดีไหม ที่กัน มาลูกมา พร้อมแล้วนะ เอ้ามา นี่ซินดี้ ค่ะ ไปเอาเค้กที่พ่อส่งมาให้ถ่ายรูปก่อนสิไปเร็ว อ๋อ ไปเร็ โอ ว เคค่ะ มาถ่ายรูป พร้อมมาด้วย มาจิตกันจิตกันฮะมาแล้วเค้กมาแล้วค่ะ 1 2 3ว้าว เฮ้ย เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้ ใครเป็นคนทำอ่ะ เออ
มองฉันทำไม ไม่ใช่ฉัน ต้องเป็นเธอแน่ พร้อม จูลี่จูลี่ มันยังไงกันแน่ บ้าน้อยดูนิสัยมีปัญหา จูลี่จูลี่จูลี่เดี๋ยวสิจูลี่จูลี่เธอทำแบบนี้ทำไมอ่ะ ก็ไม่ทำไม ที่ทำงานไม่โอเคเหรอหรือว่าป้าตีเธออีกแล้ว ฉันขอร้องแล้วนะ เลิกปั้นหน้ากันได้แล้ว โดยเฉพาะเธอนะอูเสี่ยวซือ เธอได้ยินเธอพูดแล้วอยากจะอ้วก เธอว่าเสี่ยวซือทำไม เธอทำเค้กซินดี้เละเรายังไม่ได้เคลียร์กันเลยนะ ไม่ต้องคิดมากช่างมันเถอะนะไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าจะไม่มา พวกเธอก็ตื้อฉันอยู่ได้ เรียนจบแล้วเจ๋งนักเหรอทำไมพวกเธอต้องให้ฉันไม่เห็นสิ่งที่ฉันไม่มีวันทำได้ด้วยล่ะ ไม่แน่นะ ตอนนี้อาจจะเรียนไม่จบ แต่ต่อไปอาจทำได้ก็ได้ เธอพูดได้สิ เธอมีพ่อแม่คอยส่งเสียนี่ ทำได้สิเราจะช่วยเธอเอง ฉันอยากจะอ้วกอูเสี่ยวซือ เธอจะช่วยฉันยังไง จะไปเรียนที่อเมริกาไม่ใช่เหรอ เธอก็จะไปอังกฤษนี่ เธอไต้หวันใช่ไหม เธออยากเป็นแอร์ใช่ไหม เธอก็จะเป็นนักเต้น พวกเธอทุกคนต่างก็มีอนาคตดีๆรออยู่ แต่ฉันเป็นได้แค่ BA ตัวเล็กๆ ยังกล้าสาบานอีกว่าจะไม่ทิ้งฉันไว้คนเดียว พวกเธอทุกคนก็แค่พวกขี้โม้เห็นแก่ตัว ถ้าฉันไม่ถูกพวกเธอหรอก ฉันก็จะไม่ต้องคลอดลูกออกมา ถ้าพวกเธอทำตามที่พูดรอหลายๆก็จะไม่หายไป พวกเธอวางแผนชีวิตของตัวเองแล้ว มีอนาคตมีทางให้ไป เหลือแค่ฉันคนเดียวที่ไม่มีอะไรเลย ขอโทษนะจูลี่ เราไม่ได้ตั้งใจปิดเธอ พวกเราเห็นเธออารมณ์ไม่ค่อยดีอยากรอให้เธออารมณ์ดีขึ้นหน่อย แล้วค่อยบอกเธอทีหลัง ฉันไม่เชื่อกับพูดพวกเธออีกต่อไปแล้ว เชื่อฉันเถอะฉันไม่ได้อยากไปเรียนเมืองนอกเลยนะ แต่ว่าพ่อฉันอยากให้ฉันไปหาป้า แล้วก็จะย้ายไปอยู่ที่นั่นด้วยกัน ฉันจะกลับไปบอกพ่อว่าฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นฉันจะอยู่กับเธอ เราเองก็จะอยู่กับเธอ แล้วก็จะอยู่กับเธอ พอกันสักที พวกเธอเลิกพูดสักทีเถอะต่อไปนี้ ฉันจะไม่เชื่อพวกเธออีกเด็ดขาด จูลี่จูลี่ พวกเธออย่าตามฉันมาอีกแล้ว ฉันก็จะไม่มาเจอพวกเธออีกแล้ว นับตั้งแต่นี้ไป ฉันกับพวกเธอ แล้วก็เอ็มครับเลิกครับ ที่จริงแล้วผมว่าพวกเธอก็ไม่ได้หักหลังคุณนะ คงจะห่วงความรู้สึกคุณมากกว่า ตอนนั้นแค่17-18เองนะ จะไปเข้าใจอะไรดีนักล่ะ เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว มันเป็นอดีตไปแล้ว ถ้าคุณเก็บมาคิดอีกก็เกินไปมั้ง ฉันปล่อยวางนานแล้ว พวกเธอต่างหากที่ปล่อยมันไปไม่ได้สักที เราแยกย้ายกันไปหมดแล้ว ยังจะมาวอแวร์อีก น่าเบื่อจะตาย ปากอย่างใจอย่าง ถ้าคุณพูดจากใจจริง ๆ ก็คงไม่วิ่งหน้าตั้งกลับไปหาเอ็มครับทุกครั้งที่พวกเธอเกิดเรื่องหรอกมั้ง นี่คุณกลายเป็นหนอนในท้องของฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้ดีกว่าฉันซะอีก เอาเถอะนะผมไม่ใช่หนอนในท้องคุณซะหน่อย คุณกลับไปเป็นเพื่อนกับเอ็มครับได้ไหมผมบังคับไม่ได้ แต่เมื่อไหร่ที่คุณอยาก ก็จะทำได้เอง ฉันไม่อยากจะยุ่งกับพวกเธอแล้ว โชคดีจริง ๆ ที่ฉันได้เจอลูก ดังนั้นตอนนี้ไม่ว่าเรื่องไหนก็ไม่สำคัญ แต่ลูกคุณดูสนิทสนมกับป้าเอ็มครับมากกว่าคุณซะอีกนะ คุณไม่เอาเอ็มครับ จะคืนดีกับลูก คงจะยากหน่อยนะเอ้ย นี่ผักอวบ เธอคิดจะหนีออกจากบ้านจริงๆงั้นเหรอ แน่ใจแล้วนะ ไอ้คนเลวนั่นน่ะมาทำร้ายฉันกับเพื่อนๆของฉันฉันจะต้องเอาคืนมันให้ได้เลย ไอ้หมอนั่นมันไม่ใช่คนฉันอยู่ที่นี่ได้จริงๆหรอ ก็ดีเหมือนกัน เธอจะได้อยู่ดูแลซินดี้ด้วย แล้วอยู่ได้นานแค่ไหน เฮ้ย ถ้าไม่แย่งหนังสือมอบอำนาจกลับมา เราก็จะทำอะไรไม่ได้เลย คุณพระคุณเจ้า พรุ่งนี้ตอนที่เอาฝูมาที่นี่ ก็ขอให้กระดาษปลิวไปตามลม โดนหมาฆ่าไป ขอให้ผีบังตาแล้วก็หยิบกระดาษนั้นไปฉีกทิ้งซะ
อาฝูไหนเหรอ คงไม่ใช่ พี่อยากแย่งศัตรูฉันอีกนะ ก็จะมาเมื่อไหร่ ไม่ให้ แม่ เล น้อย ย แล้วโอ้ แม่ แม่ เอาศัตรูเอาไว้ให้ ซิน ฉั ดี้ นน่ะ ซินดี้ซินดี้ ไม่ ไม่ เป็ เป็น น ไร ไร นะ นะ ซิ ซิ น น ดี้ ดี้เธอไม่ต้องห่วงนะ ไม่ว่ายังไง ฉันจะไม่ยอมแพ้เขาเด็ดขาดศัตรูต้องเป็นของเธอ ใช่แล้ว เรามีคนตั้งเยอะแน่ ไม่ต้องห่วง อืม อืมใช่แล้ว เราจะเป็นเหมือนกับวินเนอร์สยงลินบอกว่า 同心 คือทำไมเป็นแบบนี้ มาเอาใหม่เร็ว 同心做事情， ใช่แล้ว พร้อมกันเดียว 同心做事情，齊心做事成。同心做事情，齊心做事成。 คุณรับเงินผมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณจะต้องช่วยผมพูดด้วยล่ะ ได้อยู่แล้วครับพวกเราจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาดไม่แพ้แน่ โอ้เจ้านายคะ ฮะ เขาอยู่วงการนี้มาตั้งกี่ปี เรื่องแค่นี้จิบจิบวางใจเถอะ ก็ต้อง ค่ะ ระวังเอาไว้ก่อนอย่าพวกนั้นน่ะร้ายกาจมาก เหมือนคนบ้าเลยล่ะ ไม่ต้องห่วง คราวนี้พวกเราต้องชนะแน่ เราชนะแล้วครับ ชนะแน่ นี่เสี่ยวซือเธอจะต้องจำคำนี้ไว้ให้ดีนะ ให้ตายก็ไม่ยอมรับ นี่ด้วย ยื้อไว้ให้สุดชีวิต นี่พวกเธอช่วยเบา ฮะ เสียงกันหน่อยได้ไหม เดี๋ยวซินดี้ก็ตื่นหรอก กว่าเธอจะหลับได้ฉันเหนื่อยแทบแย่เลยนะ ดูแล้วหน้าดูแล้ว ฉันกลัวมากเลยว่าถ้าซินดี้เจออาฝู เธอจะอาการสุดอีก ถ้าเกิด อุ้ย เฮ้ย ลืมตัว ถ้าเกิดฉันเป็นซินดี้นะ เห็นอาฝูฉันก็หัวร้อนเหมือนกันแหละ ๆไอ้บ้าเธอมาหน้าเนื้อใจเสือ นอกจากเธอจะแอบหนีออกจากบ้านแล้ว ยังกล้าใช้แผนเลวร้ายแบบนี้กับฉันด้วย นี่ทำอะไรไว้ ยกเขามาเหรอ ฉันไม่เอาเงินที่เขาโกงมาหรอกนะ นี่ ฉันก็แค่ไปเอาแอร์แล้วก็รีโมททีวีเข้ามาก็จะได้ไม่มีแอร์ใช้แล้วก็ไม่มีทีวีดู คุณพี่ขาอย่าโกรธเลยนะคะ ที่จริงบ้านฉันก็มีทีวีเหมือนกัน แอร์บ้านฉันก็เย็นเย็นฉ่ำ คน เดี๋ยว จะตีกันก็ตีกันวันอื่น อีเล็บ อย่าขวางผมเจรจากับยายบ้าพวกนี้ ฮะอ๋อใครว่าฉันบ้าเหรอ สวยแล้ว ฮะเฟิงเซียน เธอออกมาเมื่อไหร่อะ นายเหรอ ฉันจะไม่ยอมยกศัตรูให้นายเด็ดขาด ฉันจะต้องเอาศัตรูมาเป็นของฉันให้ได้ ฉันไม่ยกให้นายหรอกอย่า แต่เธอจะต้องยกศัตรูให้ฉัน ไม่อย่างนั้นเพื่อนสนิทเธอติดคุกหัวโตแนะติดคุกหัวโตเข้าใจยัง เราไม่มีทางยอมให้คุณจับเสี่ยวสื่อแน่ แต่เจ้านายฉันมีสิทธิ์ทำได้โดยชอบ หลักฐานคือหนังสือมอบอำนาจฉบับนั้นไง ลายเซ็นในหนังสือมอบอำนาจเป็นของแท้แน่นอน แต่เธอบอกฉันเองว่าเนื้อหาข้างในนั้นน่ะปลอมเอาเองทั้งรุ่นเลยอะ ก็แจ้งเลยสิ ต่อให้ติดคุก ฉันก็จะไม่ยอมแพ้พวกคุณหรอก ใหญ่โง่ คิดว่าเสียสละตัวเอง แล้วจะช่วยศัตรูนี้ได้เหรอ อย่าลืมนะว่า น้องสาวผมคนนี้เธอป่วยทางจิต ผมเป็นญาติเพียงคนเดียวของเธอ ถ้าผมไปยื่นคำร้องที่ศาลผมก็จะเป็นผู้ปกครองจัดการดูแลทรัพย์สินของเธอ รวมถึงศัตรูนี้ด้วย ผิดแล้วล่ะ ฮะผิดยังไง ในทางกฎหมาย คนที่จะเป็นผู้ปกครองได้ ไม่ต้องเกี่ยวข้องกันทางสายเลือดก็ได้ อืม ถ้าผู้พิพากษา ถามคุณว่าหลายปีมานี้ หมอ คุณรู้จัก หรือเปล่าเนี่ย น้องสาวดีแค่ไหน เคยปกป้องน้องสาวบ้างไหม แล้วรักเธอมากแค่ไหน ฉันมั่นใจว่าคุณตอบไม่ได้แน่ ฉันรู้แล้ว รู้คำตอบแล้ว เขาไม่เคยเห็นว่าฉันเป็นน้องสาวเลย ตั้งแต่เด็กจนโต เขาไม่เคยสนใจฉันสักครั้ง เขาดูถูกฉันเสมอ ทั้งรังแก ทั้งเยาะเย้ย ตอนที่พ่อจากไป พ่อทิ้งเงินไว้ให้ฉัน พ่อบอกฉันว่า พี่จะดูแลฉันอย่างดี แต่จู่ๆเงินก็หายไป ที่แท้เป็นฝีมือเขา อืม แต่เขาไม่เคยสนใจฉันเลย ปล่อยให้ฉันไม่เหลือใคร โชคดีที่แม่ทิ้งศัตรูไว้ให้ ฉันเลยแอบมาหลบอยู่ที่นี่ ที่นี่ทำให้ฉันไม่ต้องไปพึ่งพาใคร ไม่ต้องออกไปเผชิญโลกนี้ด้วยตัวคนเดียว ล่ามไป แต่ทำไมนายถึง
อยฉันไปสักทีทำไมนายต้องแนะนำแฟนให้ฉันแถมยังรวมหัวกับเขาโกงเงินฉันไปจนหมด นายบีบให้ฉันจนมุม บีบให้ฉันเป็นบ้า นี่เนี่ยเหรอพี่ชาย พี่ชายก็ควรจะรักน้องสาวสิ เวลาที่พี่เห็นน้องสาวล้มลง ก็ควรที่จะรีบปรีเข้าไปช่วย พูดซะเราเสีย แล้วแบกน้องสาวกลับบ้าน หลังจากแย่งเค้กกัน พี่ชายควรยกเค้กที่ชิ้นใหญ่ที่สุดมีสตรอเบอรี่เยอะที่สุดให้น้องสาวสิทำไมไม่ทำแบบนี้กับฉันบ้างทำไมนายต้องทำลายความฝันของฉันแล้วก็แย่งทุกอย่างไปจากฉันด้วย นี่ใจเย็นนะ แต่วันนี้ฉันจะไม่ยอมโดนเอาเปรียบ เพราะฉันไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ฉันเจอเอ็มคลับของฉันแล้ว มีเพื่อนที่รักอยู่ข้างๆแล้วพวกเธอก็รักฉัน พวกเธอซัพพอร์ตและคอยเชียร์ฉัน เราทุกคนเป็นเหมือนครอบครัว มีพวกเธอ ฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ซินดี้ ซินดี้ เราเชียร์เธอนะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ร้องไห้เหม็นหมา ช่างเถอะช่างเถอะฉันยอมแล้วเธอพูดซะฉันดูโคตรเลวเลยฉันจะขอเป็นคนดีสักครั้งจะโทรไป999แจ้งตำรวจซะแจ้งความเรื่องที่พวกเธอปลอมแปลงเอกสารและรางวัลพลเมืองดีก็โอเคนะ ไงล่ะ เป็นไง เอกสารปลอมอะไร เอ๊ะ ปลอมอะไร เสี่ยวซือปลอมอะไรเหรอ อ๋อ หนังสือมอบอำนาจนี่ไง เอ้าเฮ้ย ปลอมอะไรฮะเฮ้ยเอา เฮ้ยคิดเลยเหรอ สินี่นี่สินี่เดี๋ยวสินี่ โอ้โห ออกมาดิสินี่ มาอย่างคนเลยโอ้โห สินี่ลงมาเร็ว โอ้โหคิดไปได้ยังไง แซ่บ โอ้โห อร่อยไหมน่ะ โออีที โอ้โหฉันคุณนึกว่าพวกเธอแค่เจ้าเล่ห์นี่เล่นกินกันเลยเหรอโอ้โห คุณไม่มีหลักฐานแล้ว แจ้งความไม่ได้แล้วล่ะสิ เธอพูดอะไรชี้นะ แต่ว่าฉันก็ไม่โง่นะ ไอ้ของที่กลงไปในท้องนั่นน่ะ มันเป็นแค่ฉบับปลอมนะสิ ของจริงอยู่นี่ นี่แหละมาเลยสินี่ เฮ้ยมาเนี่ยมาเนี่ย แซ่บและชีสซะ ไม่ได้นะ กินเหล้า โอ้โหกินหมดเลยกินหมดเลย อะไรกินเนี่ย ตายแล้วกินกันเหรอเนี่ย ยังไม่ได้กินเลยสามมากๆไงนี่ไงแต่งเลย พวกเธอมันบ้าจำเอาไว้เลย ลงน้ำเลยยอดเลยยอดเลยขออะไรหน้าตามากๆเฮ้ยเป็นไงออกมาไหวไหมไหวไหมโอ้โหเพื่อนดีเลยทั้งหมดแล้ว อ้าวสวัสดีค่ะ นี่ เดี๋ยวพอเราซื้อของเสร็จไปหาหมอที่สร้างสูตรกับฉันนะ ฉันนัดหมอไว้ 10:30ไปสายจะดูไม่ดี ขอโทษค่ะคุณแม่ วันนี้ฉันต้องไปรับซินดี้ออกจากโรงพยาบาล ทำไมไม่บอกตั้งแต่เมื่อคืน ฉันจะได้เลื่อนเวลาออกไปหน่อยไง ยังไงซะก้อนนิ้วในตัวฉันก็จะเป็นลูกปิงปองอยู่แล้วนี่ คุณแม่อย่าพูดแบบนี้สิคะ ฉันหาคนขับรถให้แล้วค่ะ ฮะ ใครล่ะ คุณ แม่ก๋อเหลียง คุณไม่ต้องกลัว ผมขับแท็กซี่มาหลายปีแล้ว ไม่มีอุบัติเหตุเลย ฉันรู้นะ อุบัติเหตุของคุณจะเกิด กับแค่หุ้นในมือคุณละสิ เวลาคุณไม่อารมณ์เสียนี่ก็อารมณ์ขันดีเหมือนกันนะ เวลาที่คุณเอาจริงเอาจัง ก็ดูสุภาพดีนะ เฮ้ย เวลาขับรถอย่าพูดให้มากนัก ขับช้าๆ นิ่มๆหน่อย ได้ครับคุณผู้หญิง อืม เอ๊ะ นี่คุณตา จะคุยกันไปคุยที่อื่น ไม่ใช่ไปคุยกันบนถนน ไอ้หนุ่มเธอว่าไงนะ เฮ้ย แย่จริง ๆ เลย ที่นี่คือถนนไม่ใช่สนามแข่งรถ เฮ้ย โชคดีนะที่หลายปีมาเนี่ยผมเคยเจอคนแปลกๆแบบนี้มาเยอะแล้วนะจริง ๆ เลย มันจะแค่ไหนกันเชียว หนักกว่านี้ผมก็เคยเจอมาแล้ว จริงสิเขาเรียกผมว่าไงนะ เขาเรียกคุณตาน่ะ หน่อย ไม่รู้อะไรซะแล้ว
ไอเด็กบ้า นั่นมันเล่นแสงนะ ขับช้าแบบเนี้ย ขึ้นไปขับบนทางเท้าซะเลยดีกว่าไหม ไปสิจะวัดใช่ไหมเฮ้ยรู้จักตัวตึงซะแล้วฮะเก่งนักก็ขับชนไปเลยสิ เอาสิ ชนเลยเอาสิ เฮ้ย ลองของดีนักไอเด็กบ้า นี่แม่กัวเหลียง ฮะ ผมต้องขอโทษที่ทำให้คุณตกใจด้วยนะ อ๋อไม่เป็นไรเถ่าเอ้ยตอนฉันสาวๆน่ะขับเร็วยิ่งกว่านี้อีกนะ เมื่อกี้นะเรื่องจิ๊บจิ๊บ ชอบความตื่นเต้นเหรอเนี่ย ได้เลย งั้นผมจะขอโชว์ ทักษะการขับรถสุดเจ๋งของอูเดวิดให้คุณดูเอาละนะ ได้สิ มาเลย หวัดดี ใช่ ทำไมเพิ่งมากันล่ะ โทษทีโทษที เมื่อกี้ไปจัดการเอกสารก็เลยได้คุยกับคุณหมอนิดหน่อย ของหมดได้ยัง เรียบร้อยหมดแล้วล่ะ ฉันอยากรีบกลับไปที่เซตู เยี่ยมเลย ซิน ไป ดี้ กลับกันเถอะ อ้าว คุณพยาบาล เพื่อนๆที่นี่อยากมอบของขวัญชิ้นนี้ให้คุณค่ะ อุ๊ย ใช่ เปิดแล้วนะ พวกเธอถักให้คุณเองเลยนะคะ ตอบแทนที่คุณสอนพวกเธอเต้น ว้าว สวยจังเลยซื้อมาหรือเปล่า ใครจะถัก นี่ข้างนอกร้อนนะ ใส่จริงเหรอ เอาเธอหน้าซินดี้ชอบมันที่สุดเลยนะ แต่มันร้อนมากเลยนะ ว้าวพวกเธอใช้ขนแกะทำเลยเหรอ มันแพงมากนะ ไหนดูสิปรึบว้าว พอดีเลย นี่เต้นกันเถอะ มา นี่กลับเธออย่าเต้น มา เล เร็ว ย ห้าหกเจ็ดแปด ถ้าซินดี้ชอบก็ปล่อยไปเถอะ สองโอเค ว้าว ฉันชอบไส้กรอกสับปะรด ซินดี้ต่อไปฉันจะไปอยู่กับเธอนะ ขอบใจนะ เฮ้ย ห้ามดื่มเหล้า นี่น้ำส้มแทนนางเอกเลยอืม ผักอวบไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะดูแลเธอเอง เอ็มกลับชนแก้ว เชิญ เย้ เชิญ ชน เชิญ สรวบเมื่อกี้ขากลับฉันบังเอิญเจอป้าฟางกับอาเหลียงบนเนิน พอได้ยินว่าพี่เซียนกลับมาแล้ว พวกเธอว่าจะมาเต้นด้วย เอ๊ะ ก่อนหน้านี้ฉันก็เจอกับพวกนักเรียน พวกเธอถามด้วยว่าเมื่อไหร่เฟิ่งเซียนจะกลับมาเปิด พวกเธออยากมาเรียนอีก นั่นสิ บอกพวกเธอได้เลยว่าให้กลับมาเต้นกับฉันเนอะ ถ้ากลับมาเปิดสตูอีกครั้งหนึ่งคือได้กำไรสองซินดี้จะได้หายเร็ว ดีเลย ฉันหนับหนุนนะ เราเองก็ไม่มีอะไรทำด้วย ฉันว่าการโฆษณาแล้วก็ภาพลักษณ์สำคัญมาก ไปปรึกษาลุงอลันดีไหมคะ เขาทำบริษัทโฆษณาน่าจะช่วยพวกเราได้ จะไปปรึกษาเขาเหรอ ถ้าอลุนคิดเงินเราจะทำยังไงล่ะ นั่นสิ ไม่ต้องห่วง ฉันไม่มีเวลา แต่มีเงิน ฮะ อืมถ้าใจป้ามฉันจ่ายเลยนะ กลัวแล้วไม่จ่ายจะดีที่สุด แต่ถ้าเพื่อนๆก็คุ้มค่านะ ๆงั้นพรุ่งนี้ฉันไปหาอาหลุนเลยนะ ดีเลยสตูเฟิ่งเซียน ชนแก้ว ชน ชนแก้ว กำหนดวางขายดีวดีออกกำลังกายของเธอคือเดือนหน้า ฉันมีแพลนจะวางขายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพในทีมมิสจูลี่ด้วย เราจะจัดงานแจกลายเซ็นแล้วก็ฟิตเนสโชว์ เราจะช่วยปั้นให้เธอเป็นนางฟ้าในตำนานของโลกแห่งแอโรบิก พอใจไหม ฉันบอกแล้วว่าการเดินออกมามันดีกับเธอที่สุด ถ้าเธอยังหยุดอยู่ที่เฟิ่งเซียนกับเสี่ยวซือแล้วก็พวกนั้น จะมีอนาคตได้ยังไง อยากยกตัวเองก็ไม่เห็นต้องเหยียบคนอื่นนี่ แอปเปิลกับส้มมันต่างกันนะ พวกเธอใส่ใจมิตรภาพ ส่วนเธอสนใจเงิน ก็ในเมื่อเธอเลือกเงินแล้ว งั้นก็ช่วยเชื่อฟังฉัน ดูแลภาพลักษณ์เธอให้ดี โดยเฉพาะเรื่องลูกสาวเธอ ห้ามเปิดเผยเด็ดขาด ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง ตอนนี้ตยสารมาสัมภาษณ์ ฉันก็ไม่ได้พูดอะไร แค่ตามน้ำไป ฉันเชื่อว่าเธอคงทำได้ไม่ยาก ยังไงก็ทำตามแผนโปรโมทของเราแล้วกัน ฉันจะให้บริษัทอาหลุนมาช่วยอีกแรง เธอเก่งจริงๆ ที่หาโอกาสเข้าใกล้อรุณได้อีกแล้ว ว่าแล้วว่าเธอยังตัดไม่ขา โอ้ ด please นี่เธอคิดว่าผู้ชายบนโลกใบนี้เหลือแค่อาหลุนคนเดียวหรือไง ใช่ บนโลกใบนี้มีผู้ชายอีกเยอะ แต่มีแค่คนเดียวที่ทำให้ใจเต้นแรงแถมอยากง่ำด้วย เธอสิอยากงับ เดี๋ยวค่ะ รอด้วยค่ะ
หาอาหลุนเหรอ ใช่ คุยงานกับเขาเหรอ ไม่มีธุรกิจแถมสตูก็ปิดแล้ว ยังไม่ปิด ซินดี้กลับมาแล้วด้วย เราจะช่วยเธอเปิดใหม่ ก็เลยมาขอคำแนะนำจากอาหลุนดู แล้วเธอล่ะอาหลุนนะฉันมา เธอกับอาหลุนติดต่อกันอยู่เหรอ ใช่แล้วอาหลุนดีกับฉันมาก ช่วยฉันไว้เยอะเลย จริงสิ เสียใจด้วยกับเรื่องสามีเธอ สามีดีๆแบบนั้น หวังว่าเธอจะไม่ลืมเขาชั่วชีวิต หวังว่าเธอจะไม่ใจร้าย ไปยอมรับคนอื่น ไปรักผู้ชายคนอื่นหรอกนะ เมื่อก่อนนี้เวลามีคนมาพูดว่าเห็นเธอกับอาหลุนอยู่ด้วยกัน ฉันว่าพวกเขาน่าเบื่อ หวังว่า เธอจะไม่ใช่คนที่เปลี่ยนใจง่ายๆ แบบนั้นหรอกนะ ฉันนัดคุณเหยาไว้ค่ะ คุณหยงมาด้วยกันเหรอคะ no เปล่าค่ะ อ๋อไม่ทราบว่าคุณได้นัดคุณเหยาไว้หรือยังคะ ฉันมาหาอาหลุนไม่จำเป็นต้องนัดก่อนอยู่แล้ว นัดค่ะ ฉันนัดไว้บ่าย 3 ขอโทษนะคะคุณหยงรอสักครู่ค่ะ คุณเหยากำลังรอคุณอูอยู่ในห้อง เดี๋ยวฉันพาไปค่ะ กลัวอะไรขนาดนั้น กลัวตันมากินหัวหรือไง ถ้าอยากให้กลับมาคบกันอีกครั้งละสิ งั้นก็ดีสิ ฉันก็รู้สึกว่าเธอยังชอบคุณอยู่ จะแต่งงานกันอีกครั้งไหม แต่งงานเหรอครั้งเดียวก็เกินพอแล้วล่ะนะสถานะนี้ไม่เหมาะกับผมหรอกยังจำความรู้สึกนั้นได้ดีเหมือนกับตอนเด็กๆที่ผมถูกบังคับให้เล่นโดดยางกับผู้หญิงน่ะที่กระโดดเอาขาเข้าไปข้างเดียวแล้วก็ติดแงกไงโถเฮ้ย ก็เพราะคุณโดดไม่เป็นแล้วก็ไม่ตั้งใจต่างหาก ก็ผมไม่อยากโดดยางนี่ งั้นคุณก็ควรจะบอกตันไปตรงๆนะ ผมว่าจะบอกเธออยู่ว่าอย่ารอผมเลย ผมยุ่งมากๆ งานเยอะ ฮะ สุด แต่คุณรับปากไว้แล้วนี่ว่าจะช่วยพวกเราอ่ะ ๆเฮ้ยก็ช่วยคุณไง ไม่ใช่ช่วยฉัน ช่วยสตูเฟิ่งซีนต่างหาก พวกเราเอ็มคลับ อยากช่วยซินดี้เปิดสตูอีกครั้งเลยมาถามคุณว่าควรจะโปรโมทยังไงดี โอเค ผมขอเวลาหน่อยนะ จะจัดให้อย่างดีที่สุดเลย ขอบคุณมากนะอ้อฉันยังมีอีกเรื่องหนึ่งอยากถามหน่อย เรื่องการเรียนขับรถ จะสอบใบขับขี่เหรอ ไม่ใช่ ที่จริงฉันก็มีใบขับขี่เหมือนกัน แต่ปกติมีก๋อเหลียงขับรถให้ตลอด เลยไม่มีโอกาสได้ขับเองเลย ตอนนี้เขาไม่อยู่แล้ว ฉันก็เลยอยากกลับมาขับรถเองบ้าง ไม่ขับมานานแล้วจะไหวเหรอ ก็เพราะไม่ไหว ฉันก็เลยจะหาครูมาสอนอยู่นี่ไง โดยเฉพาะตอนจอดนะไอ้พวกแบบ S เอย L เอยคืนครูไปหมดแล้ว นี่เรื่องนี้เบสิกสุดๆเลย ไม่ต้องหาครูหรอก ผมเอง ฮะ อาหลุนขอบคุณนะ นอกจากจะสอนฉันแล้วยังยืมรถเพื่อนคุณมาให้อีกอุ๊ย ไม่เป็นไรหรอกนะตั้งใจขับไปเถอะ หมุนล้อจนสุด มองกระจกซ้าย ใช่ที่ไหนเล่า หนูอยาก ซ้ายอยู่นี่นะ นี่คือทางซ้าย อ๋อกระจกซ้ายแล้วแล้วหมุนกลับ ตั้งล้อให้ตรง ให้ตรง แต่เบรกเบา จะอุ้ย ๆอุ้ยขอโทษนะขอโทษ ไม่ผ่านเอาใหม่ ได้งับ หืม ได้ยัง ไม่ได้ วงกว้างไป อ๋อ เอาใหม่ โอ้ย หยุดสิหยุดชนแล้ว เอาใหม่ ได้หรือยังแล้วก็ โอ้ย เลยเส้นแล้ว ยังไม่ผ่านเอาใหม่ โอ้ยฉันเหนื่อยมากเลย พักกันก่อนเธอะ คุณเหนื่อยแล้วเหรอ ผมว่าจะให้คุณพาไปกินลมชมวิวหน่อย ถ้าคุณให้ขับฉันก็ขับได้นะ แต่คุณจะกล้านั่งหรือเปล่าล่ะ รถก็คันออกใหญ่คงไม่เป็นไรมั้ง จะไปไหน ขึ้นเขากันเถอะ จริงดิ นี่ ขับระวังหน่อยก็แล้วกัน ถนนขึ้นเขาทั้งแคบทั้งคดเคี้ยว น่ากลัวมาก นี่ ฟังเพลงกัน
เราจะได้ผ่อนคลายกันหน่อย เฮ้ยนึกไม่ถึงว่าคุณจะขับรถได้ดีกว่าถอยจอดซะอีกนะ ผมนั่งมากับคุณยังไม่เมารถเลย ฉันรู้จักถนนเส้นนี้ดี เมื่อก่อนกัวเหลียงพาฉันมาเดทที่นี่บ่อย อืม ๆ ตอนที่เราเดทกันไม่ได้ไปดูหนัง แต่จะมาเดินเล่นที่นี่ ตอนที่ขอแต่งงานก็ขอที่ทางเดินนี่แหละ โรแมนติกจัง ตอนนั้นที่เรามาที่นี่บังเอิญเห็นปูนที่ยังไม่แห้ง ฉันกับกัวเหลียงยังไร้เดียงสามากก็เลยเอามือทาบลงไปบนปูน เพื่อเป็นสักขีพยานให้เรา เสียดาย 20 ปีแล้ว อะไรๆก็เปลี่ยน รอยมือนั่นก็หาไม่เจอแล้ว อ๋อ จริงสิ สามีคุณเคยบอกผมว่าเขามีของขวัญอยู่ชิ้นหนึ่งซ่อนไว้ในที่ที่มีความหมายมากๆเขาอยากมอบให้คุณในวันครบรอบ 20 ปีนะหรือว่าจะซ่อนอยู่แถวๆรอยมือของพวกคุณ จะลองหาดูไหม ไม่ต้อง คงหาไม่เจอหรอก ช่างมันเถอะ มืดแล้วกลับกันดีกว่า อ๋ออืม พวกคุณรู้ไหมว่าบนโลกใบนี้มีเรื่องน่าเหลือเชื่อเยอะแยะเลยนะจำได้ว่าตอนที่ไปอุรุมชีที่จีนเห็น UFO ด้วย จานบินนั่นหน้าตาเป็นยังไงเหรอครับ คืนนั้นฟ้ามืดมากๆจู่ๆก็มีแสงโผล่ขึ้นมา แล้วก็บินฟิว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 แล้วก็ UFO หายไปเลย คุณลุงโชคดีสุดๆเลยครับ หนูกับเจ๊เจียนชอบศึกษา UFO มาก จริงเหรอสมเป็นลูกสาวพ่อจริง โตๆกันหมดแล้วยังเชื่อเรื่องพวกนี้อีก ๆ ฮะ ๆ พ่อไม่ได้ชวนมานะ คุณจะแย่งลูกไป ต้องไม่ชวนฉันอยู่แล้ว สวัสดีครับพี่จู บอกว่าอย่าเรียกพี่จูไง เรียกฉันมิสจูลี่ ครับมิสจูลี่ แล้วนายมาทำไม พอผม เจ๊เจียนเป็นแฟนฉันค่ะ จับไม้จับมือ สองคนรักกันก็ดี จืดเจนเป็นผู้ชายที่ดี ลูกน่าจะแฮปปี้ มีงานทำหรือยัง ยังครับ จบมานานหรือยัง 1 ปี 3 เดือน 28 วันครับ วางแผนไว้ว่าไง คือ เขาพยายามหางานเต็มที่แล้วค่ะ เขาทำอะไรได้บ้าง ดูแลป่าชายเลนนะครับ เกษตรกรเหรอ นักอนุรักษ์แนวปะการังนะครับ ไปเป็นยามสิ ไกด์ดาราศาสตร์ฮะ พนักงานต้อนรับ อ๋อ ที่จริงแล้วยังมี พอแล้วไม่ต้องพูดแล้ว ที่พูดมามีแต่งานที่ไร้อนาคตทั้งนั้น ผมว่าไม่นะ เขาให้ความสำคัญกับหลาย ๆ เรื่อง ผมว่าเป็นงานที่ดีมาก เอา นะ รางวัลโนเบลหรือไง เป็นงานที่ดีตรงไหน เมื่อก่อนผมเองก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะ คุณยังชอบผมเลยนี่ และเสียใจจนถึงทุกวันนี้ไง ผู้ชายที่หาเงินไม่ได้ ดูแลแฟนไม่ได้แน่นอน ยังกล้าคบลูกฉันอีก คิดว่าทุกคนเห็นแก่เงินเหมือนคุณเหรอ คุณรู้จักแค่การเอาเงินมาตัดสินทุกๆเรื่อง ดังนั้นคุณไม่มีสิทธิ์วิจารณ์เขา ฉันจะไปคบกับใครก็ไม่เกี่ยวกับคุณ เธอเป็นลูกสาวฉันทำไมจะยุ่งไม่ได้ ฮะ คุณเคยมีลูกด้วยเหรอ พูดเรื่องอะไร เธอเป็นลูกฉันไง อ๋อ แล้วในนี้ทำไมถึงไม่พูดแบบนี้ล่ะ เดิ คะ นทางตามลำพังจนกลายเป็นจิตวิญญาณของฮ่องกง ถ้าคุณเคยเห็นฉันเป็นลูกจริง ๆ ทำไมคุณถึงเลือกที่จะโกหกคนทั้งโลกล่ะ คุณบอกว่า คุณโดดเดี่ยวไร้ที่พึ่ง ไร้ญาติขาดมิตร ไม่มีใครที่คู่ควรกับความรักของคุณสักคน ในเมื่อฉันไม่มีตัวตน คุณไม่ยอมรับว่าเคยมีลูก ถ้าอย่างนั้นทำไมฉันต้องยอมรับว่าคุณเป็นแม่ ไปกันเถอะ เดินทางตามลำพังจนกลายเป็นจิตวิญญาณของฮ่องกง ความจริงจากปากแม่มดสาว นี่ อืม ขอโทษนะ
เรื่องที่ผู้หญิงคนนั้นพูด เฮ้ย คุณอย่าไปใส่ใจเลย แต่เธอเป็นแม่คุณ เป็นว่าที่แม่ยายผมด้วย แต่ฉันไม่ยอมรับเธอ เฮ้ยที่เธอพูดก็ถูก อายุเลข 3แล้วแต่ไม่มีอะไรเลย ล้มเหลวสุดๆนะ นี่คุณไม่ได้ล้มเหลวนะ แค่รอโอกาสต่างหาก ก็คุณบอกว่ากำลังสมัครงานที่ติดท็อป 10 ของโลกไม่ใช่เหรอ งานพวกนั้นน่ะคนสมัครกันเยอะแยะ เรียกไม่ถึงผมหรอก ไม่มีหวังแล้ว แต่ว่า ฉันก็มีคนมาจีบตั้งเยอะ คุณยังจีบติดเลยนะ ขอพลังจงสถิตกับท่าน ขอแค่มีคุณอยู่ด้วย ผมมีพลังเต็มเปี่ยมเลย แต่ว่าถ้าฉันอยากจะไปล่ะ จะไปไหน ฉันอยากกลับนอร์เวย์ อยากหนีแม่คุณเหรอ ตอนแรกที่กลับมาฮ่องกงฉันไม่คิดว่ามันจะบานปลายแบบนี้ แล้วก็ไม่คิดด้วยว่าแม่แท้ๆจะเป็นได้ขนาดนี้ ถ้าคุณกลับผมไปด้วยดีไหม แต่คุณไม่ชอบอากาศหนาวนี่ฤดูหนาวที่นั่น อุณหภูมิติดลบทุกวันคุณไม่กลัวเหรอ นอร์เวย์ดีสิ ถึงอากาศจะหนาว แต่เวลาเขินจะได้ไม่มีใครเห็นว่าจักรแล้ผมเปียกแล้วไง ผมจะได้ไปดูแสงเหนือด้วย อ๋อ มีพระอาทิตย์เที่ยงคืนด้วยนะ แล้วก็พายุสุริยะ แล้วอาจจะเห็น UFO ด้วย เย้ ไม่ว่ายังไง คุณไปไหนผมไปด้วย Go ไปดู UFO ไปดู UFO เย้ ในนี้มีแบบสำรวจของสตูเฟิงเซียนอยู่ ผมไปข้อตลาดมาแล้วด้วยนะ พวกคุณดูข้อเสนอแนะข้างในได้เลย ฉันดูหน่อยนะ โห ไม่มีรูปเลยอ่ะ มาฉันดูให้ ฮะ ตัวอักษรหมดเลย จิ๊บจิ๊บเธอเคยทำงานราชการ เธออ่านสิ ไม่เอาหรอกเธอพูดเองว่าเคยทำแต่ตอนนี้ฉันลาออกแล้วนะ วันนี้ฉันเหนื่อยขอผ่านแล้วกัน เสียบซื้อ เธออ่าน ฮะ เออ โห ตัวเลขทั้งนั้นเลย ฉันอ่อนเลขมาตั้งแต่เด็กแล้ว โทษทีนะ ฉันไม่คิดว่าคุณจะจริงจังขนาดนี้ นี่พวกเราน่ะมีเงินจ่ายแค่ไม่กี่พันเองพอเปลี่ยนนามบัตรแล้วก็โลโก้ อย่าคิดว่าเราจะมีเงินถุงเงินถังให้เลยนะ งั้นผมจะพูดง่ายๆก่อนแล้วกันนะ แล้วต้องเปลี่ยนชื่อแค่เห็นคำว่าเฟิ่งเซียน2คำนี้ นอกจากทำให้ผมนึกถึงไอติมแล้ว ยังทำให้ผมนึกถึงชื่อหนังบ้านๆเฉยๆเมื่อหลายปีก่อนด้วย คุณรู้ไหมว่าที่คุณว่าบ้านๆเฉยๆนี่น่ะ เป็นชื่อใคร ชื่อจีนของซินดี้นะสิ ฉันบ้านเอง ถ้าซินดี้ทิ้งที่นี่ไว้ให้ มันมีความหมายมาก ขอโทษนะ ไม่เป็นไร อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนเลย ได้ไงล่ะ สตูนี่เป็นของเธอนะ เพราะงั้นก็ต้องเลือกชื่อที่เหมาะกับเธอสิ ผิดแล้ว สตูนี่เป็นของพวกเราทุกคน มันเป็นของ M Club ไง เพราะงั้นมันก็ไม่ควรชื่อเฟิ่งเซียนอีกแล้ว ควรจะชื่อว่า M Club M Club เอ็มคลับเหรอ ผมว่ามันดีเลย ยอดเลย ตกลง ใช้ชื่อ M Club ดี ชนแก้ว ชน เรื่องดีๆแบบนี้ออกไปฉลองกันหน่อยไหม ดีเลย ไปไหนล่ะ กินหม้อไฟ ไม่เอามันร้อน ร้องเก๋ดีไหม ไปไหนล่ะ เรายังสาวสวยกันอยู่เลย ก็ต้องไปดิสโก้สิ โอ้โหสาว ดิสโก้ เดี๋ยวนี้ไม่มีดิสโก้แล้ว ต้องเรียกคลับสิ จริงเหรอ ช่างมันเถอะนะเอาเป็นว่าเราแต่งตัวให้สวยที่สุดเลย แล้วก็ไปฟาดหนุ่มหล่อให้เรียบเลยแล้วกัน ดีเลยดีเลย งั้นฉันบอกเจนนี่ก่อนนะ โอเค In the morning light, my mother says when you're gonna live your life right. A mother day way not the fortunate ones, and girls they wanna have fun. Oh, girls just wanna have fun. นานแล้วนะเนี่ย คนเยอะแบบนี้จะต่อยังไง ไปร้านอื่นกันไหม เอาสิ เอาสิโหร้านนี้คนเยอะกว่าอีกโห หาใหม่ เต็ อี ม กร้าน ร้านเลย นี่ ขอโทษนะครับ เฉพาะเมมเบอร์ หอ แถวเนี้ยหาอะไรดื่มยากจัง แถมร้อนมากด้วย เรากลับสตูกันดีไหม ดีเลย ฉันใส่ส้นสูงแล้วปวดขามากๆ กลับเธอะ งั้นเรียกแท็กซี่ดีกว่านะ โอเค ได้ ได้ อ้าวนี่ไม่เอานะนานๆทีเราจะออกมากันสักครั้ง หากันอีกหน่อยเถอะ ขอท้อแล้ว เอ้ย ว้าวจะได้ตากแอร์สักที เย็นดีจัง นี่เหมือนเข้ามาในบ้านพักคนชราเลย เอาหน้าฉันไม่อยากหาแล้ว เหนื่อยมากหาที่นั่งเถอะ โอ้ย ที่
ที่นี่ก็โอเคนะ ไม่ดังมาก เราจะได้คุยกันได้ด้วย คุยเหรอ มาร้านเหล้าก็ต้องมาส่องหนุ่มสิ มาคุยอะไรยะ ไม่เจอหนุ่มหล่อหลายๆคนพร้อมกันนานแล้ว เธอเห็นหนุ่มหล่อที่นี่ด้วยเหรอ ไม่เห็น เฮ้ย ทางนั้น มีคนจ้องเราด้วย ฮะ นั่นไง ตายแล้ว โอ้ ไง หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวนอกจากเรายังมีสาวสวยอีกไหม เหมือนว่าเราจะเด็กสุดในร้านนี้แล้วนะเนี่ยอยู่กันหลายร้อย เป็น เล กระ ย ต่ายตัวน้อยที่หลงเข้าไปในฝูงหมาป่าตอนนี้เรากลายเป็นหลินจื้อหลิงกันแล้ว ฉันมั่นหน้าสุดๆเลย โชคดีที่เซียรี่ไม่มา ไม่งั้นเราคงโดนแย่งหมดแน่ อ๋อทำไมมาอีกเละเราไม่ได้สั่งอันนี้นะคะ แตนผมสั่งเองแหละ ไม่คิดเลยว่าคุณจะออกมาเที่ยวกับเราด้วย แงอยู่ แล้ แล้ว ว ว่าคุณจะเบี้ยวซะอีก ไม่หรอกนี่ของชอบผมอยู่แล้ว งั้นก็ไปเต้นด้วยกันเลย อันนี้นี่ มา พวกคุณ ร็ เอาเลยเอาเลยเอาเล ไม่ ย ได้ มาเต้นด้วยกันสิ ผมไม่ต้องหรอกมั้ง แหม เมื่อก่อนคุณเต้นเบรกแดนซ์เก่งจะตายนะ นั่นเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว เอา นี่ มาเร็วเต้นกัน เอาเดี๋ยวเอา เยอะ เฮ้ย เย้ สาวบางโพนั้นโก้จริง ย่า นี่คือสมัยก่อน ๆ เต้นแรง ย่าอะไร กระดูกหลุด เออ หลามเบาได้เบาเพลินเพลงเพลินเพลงเหนื่อยไม่หลังพักคุณหมุนเบาๆหมุนกระดูกหลุด ขอน้ำเปล่าหน่อยได้ไหมคะ อ๋อเอาเซ็ตค็อกเทลด้วย ซื้อ1 แถม 1 ใช่ไหม ใช่ เฮ้ย เราไม่เคยเจอกันใช่ไหมเต้นกันไหม เขามาชวนเธอเต้นนะยังไม่เซเยสอีกนี่เธอไม่เอาฉันเอานะจ๊ะ สายฝอ yes เชิญเลย It's written in the book of destiny. Ever since In the the day I book. saw you, all I knew in my life stopped. Suddenly I gave up everything I've got. Now we can be lovers, we can be friends, we can be everything. Now that I found you again. Search the world over, you're here with me. I'll hold you forever, naturally. So if we're meant to be together, fate will lead me back to you. Angels made our souls decisions, knowing no one else would ever do. I've always had the same sensation with every choice I made each day. I never ever should have let you walk away.